สวัสดีครับผมหลังจากที่บ่ได้อัปเดตไก่ในคอกกับของโลกอะโดนแล้วครับตอนนี้ไก่กับเรือบ่หลายแล้วครับว่าเมื่อคืนนี่จับขายไปประมาณเกือบ20 ตัวครับเมื่อคืนนี่เพราะไก่มันใหญ่แล้วก็เลยจับขายครับวันนี้ก็ได้มาให้อาหารไก่ครับให้พี่น้องเบิ้งจักหน่อยนี่ครับอาหารเขาก็มีอย่างแน่ครับนี่เป็นร่ำครับร่ำแกผสมต้นกล้วยแล้วก็มีหัวอาหารครับนี่ผสมกันไห่ไก่อันนี้บ่ได้ไห่บ่อยนะครับประมาณอาทิตย์หนึงพุทธิได้เฮ็ดไห่เท่านึงครับตัวนี้ให้เขากินโอ้ไก่แม่นี่ก็เคลียร์ดีครับนี่จักเขาจะเคลียร์เอาอย่างกุ๊กคนเดียวก็จริงยากๆเนี่ยครับกุ๊กเมื่อคืนนี่มาจับไก่ครับไก่ย่ำเสาก็เลยเป็นตื่นคนครับเมื่อคืนนี่ตัวนี้ก็ค้างไว้เลยหลายอาทิตย์แล้วครับเพราะท่านได้ปล่อยเดี๋ยวให้เขาแข็งแรงกันครับจังสิปล่อยครับมื้อนี้ฟอกนี่ก็10 กว่าโตครับตัวนี้ก็ใส่อาหารไว้ครับไว้กินประจำเลยครับนี่ซุ่มนี่ครับจักโตครับอยู่นี่6 โตครับแม่นี่6 โตกำลังฝักกับมี่ครับโอ้ลูกเต็มเลยครับนี่ครับลูกหน่อย2 เมตรนะครับนี่แม่หนึ่งนี่แม่หนึ่งแต่สกใส่ลูกสิแลนไปแลนมาครับไก่2 ขอกนี่สิแลนสลับไปสลับมาอยู่นี่แหละเดี๋ยวต้องไปหาซุ้มมะขังครับเกียบหน่อยกำลังออก10 กว่าโตได้ครับนี่ที่เห็นอยู่นี่แม่เขากระโดดลงไปแล้วครับเดี๋ยวต้องไปหาซุ้มมะขังครับนี่ครับแม่ไก่ลงมาแล้วพาลูกมาลงมานำตัวหนึ่งนี่ก็มีแต่ห้างว่างเปล่าครับบ่มีใครไก่ยังบ่ทันได้ใครครับหมอบไข่อยู่นี่ก็มีครับเห็ดห้างแหวงเครื่องบ่ไข่ครับมาไข่อยู่ข้างล่างไก่แต่คอกฟังนี่บ่ค่อยมีไก่มากครับเพราะว่าผมบ่ค่อยได้เอาอาหารมาให้ฟังนี่ปันใดไก่ก็เลยบ่ค่อยมากครับที่นี่ตะไซนะครับไซที่ให้เหยื่อไว้เป็นห้ามแก่ครับไซไว้ซื้อให้ไก่เขาจีกินต้องไปหาซุ่มมาขังไก่หน่อยไก่ที่เหลืออยู่ประมาณนี้แหละครับประมาณ20-30 โตเลยครับนี่โอ้จะกินตะเคียถิ่มไก่กันนะแต่ก็ไปได้สูตรใหม่มากครับสูตรมาจากฝั่งสุรินทร์ก็ว่าเอาข้าวสุกว่านให้ไก่หน่อยกินครับถ้าเอาข้าวสุกว่านให้ไก่หน่อยกินแล้วมันจะเป็นตาตูมตาโปครับแล้วก็ปีกตกยกไหล่นั่นแหละมันก็น่าสิแมนครับเพราะว่าผมเคยเอาวานให้ไก่หน่อยอยู่คอกผมกินแล้วมันจะเป็นอาการแบบนั้นเลยข้าวสุกแต่เขาว่าข้าวสุกให้กินได้แต่ต้องผสมห้ำครับผสมหั่นผสมแนวอื่นลงไปน้ำครับบ่ต้องให้ข้าวสุกล้วนๆครับ
ไก่นี่เบิ่งโดยสายตาเนี่ยก็ประมาณ40ตัวได้ครับอยู่ฝั่งนี้น้ำก็มีกินแล้วไก่ก็ออกไปข้างนอกแล้วครับมันโบอยู่ในคอกย่ำแรงกับเขามานอนคือเก่าครับโอ้ให้กินลายไปเด็กกระเคียถิ่มคือเก่าไก่กันนะนี่ห้อยเข้าให้เขากินดีเขาก็อ้วนทวนสมบูรณ์ดีแล้วครับไก่ช่วงนี้ไก่กับโล70 บาทครับมาขึ้นจับขายว่าบ่อยจะขายหรอกครับเขามาขอซื้อก็เลยขายเขาไปเพราะว่าไก่มันหลายอยู่ถึงราคาถือจะขายครับเอาไว้ก็จะมันทิ้งไงไปเลยครับน้ำหนักมันดีแต่ว่าไก่มันสิแก่นะก็เลยต้องขายครับโอ้ไก่หน่อยนะครับตัวนี้ลงแม่แล้วตัวนี้เพราะมันลูกคอกนี่ครับเดี๋ยวต้องไปหาซุ้มมาขังก่อนครับแม่ขึ้นมาขึ้นแล้วฝักพร้อมกันเลยครับ2 แม่นี่จะดูแลดีๆกับสิหลอดด้วยครับไก่หน่อยตอนแรกผมบ่รู้ครับผมวานแต่เขาซุกให้กินก็เลยตายครับก็เลยเป็นตาตูมตาโผตัวนี้ก็เป็นข้าวปลายครับข้าวปลายครับหัวหารครับรับแกครับผสมกันไว้ครับให้ไก่เขากินให้ไก่หน่อยไก่ใหญ่กินน้ำกันเลยครับนี่เพราะว่าถ้าเขาเอาวางใส่กับของที่บุมีแบบนี้มันสีเคียครับสีเคียทิมเบิดเลยครับนี่ก็ต้องเก็บแบบนี้ไว้โอ้น้ำตัวนี้ก็เบิดแล้วน้ำตัวนี้สิเบิดน้ำนี่ต้องเทออกทุกมือครับนี่ให้น้ำไม่ไหลลงมาครับเพราะว่าน้ำข้างนอกมันที่มีเศษอาหารมีอย่างติดแล้วมันสิเน่าครับเป็นน้ำเน่าต้องเปลี่ยนทุกมือครับนี่ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำสิบ่ไหลครับนี่แต่น้ำบ่ไหลไก่ก็มีน้ำกินครับเพราะมีร่างไว้อยู่แล้วมีร่างไว้น้ำหยดครับเป็นระบบน้ำหยดน้ำบ่ไหลครับน้ำประปาบ่ไหลไก่ก็เริ่มอิ่มแล้วล่ะครับนี่เริ่มอิ่มเริ่มสิออกไปอื่นแล้วเลี้ยงไก่กับมีพื้นที่ดีๆถ้าบ่ได้ไปเฮ็ดอย่างอื่นกับพ่อเลี้ยงอยู่ครับก็บ่ได้ลงทุนอย่างมากมายหรอกครับแต่ก็เฮ็ดคอกสิดีๆแน่ครับเฮ็ดคอกกันมากันยังได้ครับแต่แมวกันบ่ได้กันได้ตั้งมาครับพอผมเฮ็ดเป็นคอกเป็นเหล็กครับเหล็กกันได้ในระดับหนึ่งครับเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งหนึ่งของขอบไก่พอผมเสียบตะไคร้ไว้อย่างดีเลยครับฝั่งนี้ก็ใส่อาหารไว้ครับเป็นหัวอาหารผสมห้ำไว้ครับห้ำแก่หรือร่ำแก่นั่นแหละครับขอฝั่งนี้ผมจะเฮ็ดไว้ดีเติบเลยครับนี่เป็นตะแกรงเล็กครับกันได้โอ้ยน้ำกับบ่ไหลพี่น้องเอ้ยให้พี่น้องได้ชมได้เบิ้งครับอาชีพบ่ได้มีสาระอย่างมากมายครับไก่เบิ้งว่าอาชีพเลี้ยงไก่มันกะพ่อเลี้ยง
เลี้ยงตัวตะของไปได้ครับถ้าเขาเลี้ยงหลายๆนี่จับขายที่หนึ่งก็ได้เงินใส่ย่อนอยู่ครับนี่ก็บ่อนไก่เฮ็ดให้ไก่นอนครับเป็นพักไว้เอาใหม่มาไก่มายังไว้ไก่เขานอนครับเฮ็ดขอกสูงโล่งครับกินอิ่มแล้วก็เคลียร์แล้วครับพี่น้องไก่กินอิ่มแล้วก็เคลียร์ทิมซาใหญ่ย่างอย่างนั้นแหละสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปแค่นี้แล้วครับผมให้พี่น้องได้ชมเบิ่งครับเบิ่งไก่บ้านที่เฮาเลี้ยงไว้ว่ามันดีหรือบ่ดีจังไดมันเป็นตะเลี้ยงบ่มันก็บ่ได้ยุ่งยากนะครับเลี้ยงปล่อยเดี๋ยวเขากินอิ่มแล้วเขาออกไปหากินเขาเองครับเดี๋ยวย่ำค่ำเขาขอกเขาคือเก่าบางที่กินอิ่มแล้วก็บ่ออกไปใส่ครับอยู่แต่ในคอกนี่แหละบ่ได้ไปรบกวนเพื่อนอื่นนะครับไก่ผมนี่เพราะว่ามันอยู่ในสวนของผมเลยครับแถวนี้ก็บ่มีเฮือนคนนะครับมีแต่สวนครับเป็นสวนที่บ่ได้ปลูกหยังดอกครับบ่ค่อยมีเฮือนคนครับเพื่อนอยู่ไกลๆพูนครับบ่ได้ไปรบกวนผู้ใดหรอกครับบางคนอาจสิว่าเลี้ยงไก่แบบปล่อยบ่รบกวนคนอื่นบ่ตัวนี้ของผมอยู่ในสวนเลยครับบ่ได้รบกวนผู้ใดเดี๋ยวผมจะไปหาซุ้มมาขังไก่อีกแม่นึงก่อนครับต้องขังไว้ก่อนเพราะว่าไก่หน่อยนี่ปล่อยไปบ่ได้ครับแม่เขาพายางไปตัวตีบตัวเดียนเดี๋ยวถือเกี่ยวถือกากินถือแมวกินบางทีก็บอกแข็งแรงช่วงนี้ก็ฝนมีฟ้ามีฝนครับถือฟ้าถือฝนก็สิเป็นหวัดเป็นหยังไงจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับฝากกดติดตามน้ำแน่สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปแค่นี้แล้วครับผมสวัสดีครับ